สสที่มีคดีติดตัวมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ต้องสังกัดพรรคก้าวไกลเท่านั้นค่ะเขายืนหนึ่งเรื่องนี้มาโดยตลอดเพราะที่เข้าไปนั่งอยู่ในสภาส่วนใหญ่ก็ได้ดิบได้ดีจากการเป็นแกนนำม็อบทั้งนั้นล่าสุดศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนได้โพสต์กำหนดการของแกนนำและแนวร่วม3นิ้วที่จ่อคิวทยอยขึ้นศาลโดยหนึ่งในนั้นมีนัดสืบพยานลูกเกดชนทิชาแจ้งเร็วสสปทุมธานีพรรคก้าวไกลในคดีมาตรา112จากกรณีโพสต์จดหมายราษฎรศาลถึงในหลวงรัชกาลที่10เมื่อปี63ซึ่งคดีนี้นายนพดลพรหมภาสิทธิ์หรือรอยตุเป็นผู้เข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีให้ดำเนินการเอาผิดกับสสพรรคก้าวไกลรายนี้สำหรับลูกเกดชนทิชาแจ้งเร็วผู้เป็นเจ้าของสถิติสสที่มีคดีมากที่สุดในพรรคก้าวไกลถูกดำเนินคดีครั้งแรกจากการร่วมชุมนุมรำลึก1ปีการรัฐประหารเมื่อเดือนพฤษภาคมปี58ต่อมาในเดือนมิถุนายนได้ทำอารยะขัดขืนไม่เข้ารายงานตัวกับตำรวจนอกจากนั้นก็ยังไปร่วมเดินขบวนประท้วงการรัฐประหารจนถูกดำเนินคดีในความผิดฐานยุยงปลุกปั่นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา116และถูกฝากขังในเรือนจำเป็นเวลา12วันหลังได้รับการปล่อยตัวลูกเกดยังคงทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่องและได้ร่วมกับเพื่อนตั้งองค์กรรณรงค์ชื่อกลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตยหรือ DRG ในช่วงการชุมนุมของราษฎรลูกเกดถูกดำเนินคดีมาตรา112 คดีหนึ่งในนั้นคือกรณีโพสต์ Facebook ในช่วงที่มีกิจกรรมราษฎรศาลส่งจดหมายถึงพระมหากษัตริย์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี63โดยอัยการบรรยายฟ้องว่าเนื้อหาในจดหมายทำให้ประชาชนทั่วไปที่พบเห็นภาพและข้อความเข้าใจได้ว่าพระมหากษัตริย์เสด็จไปอยู่ต่างประเทศไม่ดูแลประชาชนเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริงทั้งยังทำให้เข้าใจว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ใช้ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพวกพ้องกระทำการรัฐประหารแล้วสืบทอดอำนาจคดีนี้ฟ้องต่อศาลแล้วศาลอาญานัดสืบพยานในเดือนมิถุนายนและสิงหาคมปี66และในเดือนมีนาคมปี67อย่างไรก็ตามก่อนหน้าที่คดีจะเดินทางมาถึงวันนี้ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเคยรายงานเอาไว้ว่าคดีนี้เดิมกำหนดนัดสืบพยานไว้ช่วงเดือนมีนาคมปี67ต่อมาศาลได้ส่งหมายแจ้งกำหนดวันนัดใหม่มาเองแต่วันที่นัดทนายความติดว่าความในคดีอื่นแล้วจึงได้แจ้งขอเลื่อนคดีออกไปแต่ศาลไม่อนุญาตให้เลื่อนคดีเห็นว่าพยานโจทก์มาศาลและจำเลยไม่ได้คัดค้านไว้ก่อนให้สืบพยานโดยไม่มีทนายไปก่อนจากนั้นลูกเกดชนทิชาได้แจ้งขอพบผู้บริหารศาลอาญาหลังศาลเจ้าของสำนวนระบุว่าได้ปรึกษากับผู้บริหารก่อนแล้วแต่ผู้บริหารศาลอาญาปฏิเสธจะพบลูกเกดจึงแถลงขอเปลี่ยนองค์คณะผู้พิพากษาศาลเห็นว่าเป็นการใช้สิทธิตามกฎหมายจึงอนุญาตให้จำเลยเขียนคำร้องเปลี่ยนองค์คณะอย่างไรก็ตามต่อมาอธิบดีศาลอาญามีคำสั่งยกคำร้องขอให้เปลี่ยนองค์คณะผู้พิพากษาศาลเจ้าของสำนวนจึงให้เริ่มสืบพยานโจทก์โดยไม่มีทนายความเข้าร่วมด้านลูกเกดแถลงปฏิเสธกระบวนการพิจารณาคดีในวันดังกล่าวทั้งหมดและไม่ยอมเซ็นเอกสารใดๆต่อมาลูกเกดโพสต์ Facebook แสดงความไม่พอใจว่าเมื่อใดที่กระบวนการยุติธรรมพังประเทศไทยจะพังพินาศยิ่งกว่าผู้พิพากษายืนยันไม่ให้เลื่อนสืบพยานคดี112ที่ศาลอาญาเป็นคนมาเปลี่ยนวันนัดสืบพยานให้เร็วขึ้นเองแม้ทนายความและจำเลยจะค้านไปแล้วว่าไม่สะดวกในการสืบพยานช่วงเวลาวันดังกล่าวมิหนำซ้ำเกดยังได้ขอใช้สิทธิพบผู้บริหารศาลแต่ถูกปฏิเสธเกดยื่นคำร้องขอเปลี่ยนองค์คณะผู้พิพากษาก็ถูกปฏิเสธเช่นกันและตอนนี้ศาลได้เริ่มสืบพยานฝั่งโจทก์โดยที่ไม่มีทนายความของจำเลยอยู่ด้วยโดยศาลได้แนะนำว่าจะอนุญาตให้จำเลยถามค้านพยานโจทก์ได้เองแม้ทนายความจำเลยจะไม่ได้อยู่ในห้องพิจารณาคดีสิ่งที่เกิดขึ้นคือความบัดซบและความพังพินาศของกระบวนการยุติธรรมไทยในวันที่เกดตัดสินใจโพสต์จดหมายเกดทำด้วยความกล้าหาญและหวังดีกับสถาบันกษัตริย์และเกดยินดีอย่างยิ่งที่จะสู้ในกระบวนการยุติธรรมเพื่อพิสูจน์สิ่งที่ตัวเองเชื่อแต่สิ่งที่เกดและทนายความเจอมันเกินกว่าที่จะยอมรับได้ดังนั้นเกดขอปฏิเสธกระบวนการทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันดังกล่าวเพื่อยืนยันว่าจำเลยทุกคนในทุกๆคดีควรได้ความเป็นธรรมในการสู้คดีหากศาลจะสืบพยานโจทก์โดยไม่มีทนายความจำเลยอยู่ด้วยก็ขอให้รู้ตนเองด้วยว่าคุณคือส่วนหนึ่งของการทำลายกระบวนการยุติธรรม
ก็ว่ากันไปค่ะตามกระบวนการของศาลแต่ที่แน่ๆคือถ้าหากศาลมีคำพิพากษาแล้วเห็นว่าลูกเกดมีความผิดพร้อมให้ลงโทษจำคุกโดยไม่รอลงอาญาและไม่อนุญาตให้ประกันตัวจะถือว่าลูกเกดต้องคำพิพากษาให้จำคุกและถูกคุมขังอยู่โดยหมายของศาลซึ่งจะขาดคุณสมบัติการเป็นสสตามรัฐธรรมนูญมาตรา 101 วงเล็บ 6 ประกอบมาตรา 98 วงเล็บ 6 โดยทันทีตกสวรรค์ไปโดยปริยายมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ